สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้กว้างอิหลีเอาข่าวล่มฟ้าพยากรณ์มาฝากพี่น้องเนื่องจากว่ากรมอุตุนิยมวิทยาเตือนภัยมากครับช่วงวันที่7 8 9ให้ระมัดระวังมีพายุเข้ามาครับเฮ็ดให้เกิดฝนตกหนักมีลมแห้งครับบางหม่องอาจจะมีลูกเห็บตกมื้อนี้วันที่7พี่น้องทั้งภาคเหนือภาคอีสานตอนบนเริ่มได้รับผลกระทบแล้วครับวันที่8วันที่9ครอบคลุมทุกพื้นที่ครับทั้งภาคเหนือภาคอีสานหลังจากพายุเข้าอุณหภูมิก็จะลดลงครับอากาศเย็นลงซอยดูแลเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อเป็นห่วงครับกันดีกว่าแก้ครับแย่แล้วสิแก้บ่ทันโดยความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องเบิดสุขุทุกคนครับจึงเตือนภัยให้พี่น้องได้ซอยกันดูแลเบิ่งแย่งเจ้าของช่วงนี้อากาศทั้งร้อนทั้งหนาวดูแลเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ